สัตละหัสสะสาวกาพระพุทธองค์จึงให้สาวก100,000นิรมิตรูปเป็นอันงามดุจว่ารูปพรหมแล้วก็ให้ขึ้นสถิตอยู่ในวิมานละองค์วิมานละองค์ครบทั้ง100,000วิมานและพระมหาปราสาทอันพระบรมสมเด็จพระศาสดาอยู่นั้นประดิษฐานอยู่กลางวิมานทั้งปวงพระมหาปราสาทนั้นสูงใหญ่มีพื้นนับได้ถึง1,000 ชั้นแล้วไปด้วยแก้ว7ประการแวดล้อมไปด้วยระเบียบพรวนและกระดึงระเบียบเสวตฉัตรน้อยใหญ่ประดับไปด้วยทองแถวเป็นหลั่นเป็นชั้นฝ่ายสมเด็จพระพุทธองค์นั้นก็นิรมิตพระกายเป็นบรมกษัตริย์ทรงพระรูปพระโฉมอันงามดุจดังว่าเป็นเท้ามหาพรหมอันสถิตอยู่เหนือรัตนบัลลังก์ณภายในมหาปราสาทมีนางราชกัญญาอันทรงพระรูปพระโฉมเป็นอันอุดมนั้นนั่งเฝ้าอยู่ณเบื้องขวาเบื้องพระปฤษฎางนั้นเท้ามหาพรหมถือทิพยเสวตฉัตรกางกั้นเป็นลำดับถัดเท้ามหาพรหมออกไปนั้นถึงคนทันทั้งหลายแสนอันเป็นพนักงานดุริยมนตรีใช่จะมีแต่เท่านั้นหามิได้ตโตปรังถัดไปนั้นถึงพระราหุลเถระผู้มีอายุพระราหุลเถระนั้นถือเพศเป็นขุนคลังผู้ใหญ่มีอาการดุจดังว่าขุนคลังแห่งสมเด็จบรมจักรพรรดิราชพระมหากปินเถระกับทั้งบริวาร นั้นถือเพศเป็นชาวพนักงานรักษาพระราชทรัพย์ตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นจึงถึงพระจันทร์พระอาทิตย์อันถือเพศเป็นนายพระทวารอยู่ซ้ายขวาเหตถาโสปาเนในที่ใกล้เชิงอัฐจันทร์เบื้องต่ำนั้นนางเทพธิดาทั้งหลายอันเป็นมเหสีแห่งเทวบุตรทั้งสองนั้นถือเพศต่างปักช่างร้อยช่างหูกช่างสะดึงกระทำการหูกการสะดึงการกรอเป็นเหล่าๆกันไปตกว่านางทั้งนั้นคณะนานับได้100,000เสนากุญชรทั้งหลายนั้นอยู่เหนือพื้นอันแล้วไปด้วยทองทวีสุปัสเสสุ2ทาบข้างกำแพงแก้วมณีที่ถัดออกมาชั้น3นั้นเล่ามีเสนาสินทพชาติรักษาอยู่ได้100,000ทวีสุปัสเสสุ2ทาบข้างกำแพงแก้วลายอยู่ที่ชั้น4นั้นเล่ามีเสนารถตั้งพิทักษ์รักษาอยู่100,000ตกว่าเสนารถทั้งหลายนั้นเล่าอยู่เหนือพื้นอันแล้วไปด้วยแก้ววิเชียรทวีสุปัสเสสุ2ทาบข้างกำแพง5นั้นเล่าก็มีเสนาขมังธนูเฝ้าอยู่100,000เสนาขมังธนูนี้อยู่เหนือพื้นอันแล้วไปด้วยทองแท่งทวีสุปัสเสสุ2ทาบข้างกำแพงทองแดงชั้นที่6นั้นเล่าก็มีเสนาอยู่100,000เสนาทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่หุ้มเกราะถือสาตรายืนอยู่เหนือพื้นอันแล้วไปด้วยทองเหลืองถัดออกมาชั้นที่7นั้นถือกำแพงทองเหลืองมีเสนาดาบโล่นั่งเหนือพื้นแล้วไปด้วยหินผู้ชาตินั้นก็นับได้100,000เหมือนกันภายนอกกำแพงคำรบ7นั้นมีเสนาพิทักษ์รักษาอยู่เป็นอันมากท
ทักขิณกัสเสสารีบุตรเถโรพระสารีบุตรเถระผู้มีอายุนั้นก็ถือเพศเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่มีบริวารอยู่แวดล้อมอยู่100,000ประดิษฐานอยู่เบื้องขวามัคคาที่พระยาชมพูบดีเสด็จมานั้นรามปัสเสโมคคัลลาโนพระโมคคัลลาเถระเจ้านี้สถิตอยู่เบื้องซ้ายก็ถือเพศเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่มีบริวารแวดล้อมอยู่ก็นับได้100,000เหมือนกันตัสสภหิภายนอกพระอัครสาวกออกไปนั้นจึงถึงหมู่พรหมทั้งหลายถืออันเพศเป็นนายช่างทองกิริยาว่าพรหมกับพระยาครุฑนั้นถือเพศเป็นนายช่างทองเหมือนกันข้างพระยาครุฑนั้นเป็นนายช่างทองโรงนอกข้างหมู่พรหมทั้งปวงนั้นเป็นช่างทองโรงในโรงทองแห่งหมู่พรหมทั้งหลายแต่ละโรงนั้นประดับประดาวิจิตรบรรจงเป็นหนักหนาตโตปรังเบื้องหน้าแต่โรงทองออกไปนั้นถึงร้านตลาดนางสุชาดานางสุชาดากับนางฟ้าเป็นบริวารนั้นถือเพศแม่ค้านั่งร้านขายเครื่องทองเป็นทองแถวเรียบเรียงเคียงกันไปแต่ล้วนตลาดขายเครื่องทองทั้งสิ้นตโตปโรรัชตังโหติเบื้องหน้าแต่ร้านตลาดขายทองถึงตลาดช่างเงินนางฟ้าที่เป็นบริวารนางสุธรรมมามีนางสุธรรมมาเป็นประธานนั้นถือเพศเป็นแม่ค้านั่งร้านตลาดขายเครื่องเงินเป็นทองแถวเรียบเรียงเคียงกันไปทั้งสองคาบข้างมัคคาตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นจึงถึงตลาดผ้าไหมผ้าด้ายทั้งหลายแต่ล้วนนางฟ้าเป็นบริวารของนางสุจิตรานั้นนั่งร้านขายผ้าเป็นทองแถวเรียบเรียงเคียงกันไปทั้งสองคาบข้างมัคคาผ้าทั้งหลายนั้นแต่ล้วนผ้าทิพย์วิจิตรต่างๆเป็นอย่างประหลาดกันและนางสุจิตรานั้นเป็นแม่ค้าใหญ่ตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นจึงถึงตลาดผลไม้ชั้นน้อยชั้นใหญ่สารพัดมีทุกชนิดทุกอย่างผลาผลไม้ทั้งหลายนั้นล้วนนางฟ้าอันเป็นภริยาแห่งพระสุริยะเทพบุตรตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นถึงร้านตลาดขายข้าวสารเป็นถ่องเป็นแถวเรียบเรียงเคียงกันไปนางแม่ค้าที่ขายข้าวสารเหล่านั้นไซร้ใช่อื่นไกลคือนางฟ้าที่เป็นบริวารแห่งพระจันทร์ตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นจึงถึงตลาดขายข้าวสุกแม่ค้าขายข้าวสุกเหล่านั้นล้วนเป็นนางฟ้าที่เป็นบริวารแห่งคนทันเทพบุตรตโตปรังเบื้องหน้าแต่นั้นจึงถึงตลาดปลาเนื้อเป็นแถวติดเนื่องกันไปทั้ง3คาบมัคคาแม่ค้าขายปลาเนื้อนี้ล้วนแต่นางกินรีเป็นบริวารแห่งพระยากินนรพหิจะนาคมนาวิตากัญญาโยจะฝ่ายหมู่นาคทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายถือเพศเป็นคนตักน้ำแล้วก็เดินไปเดินมาขึ้นจากท่าน้ำแล้วลงตักน้ำสับสนที่อยู่ใกล้มัคคาพระยาชมพูบดีเสด็จมานั้นมหิจะอุยาเนโปครณีมาเปตวาภายนอกออกไปจากหมู่นาคที่ถือเพศเป็นคนตักน้ำนั้นพระพุทธองค์ทรงนิรมิตเป็นสวนอุทยานและสระโบกคารณี
อันประกอบไปด้วยแก้วและทองทรงดอกทรงผลวิจิตรบรรจงต่างๆสระโบกธรณีเหล่านั้นมีน้ำใสสะอาดดาดไปด้วยปฐุมชาติมีวรรณะ4 ประการบัวตูมบัวบานสลับสลอนฟุ้งกระจายขจรตลบไปด้วยทุกสิ่งสับทั้งปวงแต่ล้วนงามเลิศประเสริฐสุดดุจประการด้วยบุญญาภิสมภารอนุภาพแห่งสมเด็จพระมหากรุณาอันนิรมิตไว้คอยท่าพระยาชมพูบดีเสด็จมาณกาลละครั้งนั้นภควาอันว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงพิจารณาดูก็รู้ด้วยทิพยจักษุญาณว่าจอมภูบาลพระเจ้าชมพูบดีเสด็จมาคะสามเณรังปักโกสาเปตวาพระองค์จึงตรัสเรียกเจ้ามาคะสามเณรมาแล้วจึงพุทธดีกาตรัสว่าดูก่อนเจ้ามาคะสามเณรหนทางที่พระยาชมพูบดีเสด็จมานั้นไกลถึง60 โยชน์ท่านจงไปย่นย่อมัคคาเสียให้ใกล้ให้พระยาชมพูบดีมาถึงโดยเร็วพลันณกาลบัดนี้